ล่าสุดครับคุณผู้ฟังข้ามคืนมาแค่คืนเดียวเช้าวันรุ่งขึ้นนายกกลับลำมายืนแก้คำพูดตัวเองกลางท้องสนามหลวงแล้วที่มันหนักกว่านั้นมีคนเอาคำพิพากษาศาลฎีกาของจริงมากางให้ดูเลยว่าเจ้าบ้านที่ยิงโจรตายไป1 นัดศาลท่านยกฟ้องไม่ผิดสักข้อแถมพอเปิดบัญชีทรัพย์สินปปช.ดูปุ๊บคนที่มีปืนกองโตที่สุดในประเทศดันนั่งอยู่ในพรรคเดียวกับนายกซะเองเช้าวันที่12 สิงหาที่ท้องสนามหลวงนายกให้สัมภาษณ์สื่ออีกรอบว่าผมอาจจะสื่อสารสั้นไปนิดหนึ่งต่อจากนั้นก็อธิบายว่าสิ่งที่ตัวเองอยากสื่อจริงๆไม่ใช่ว่ายิงแล้วผิด 100% แต่คือยิงคนที่มาประสงค์ร้ายก็ต้องถูกตั้งข้อหาก่อนแล้วต้องไปพิสูจน์ตัวเองในศาลแล้วก็เสริมว่ากว่าจะมีคำพิพากษาว่าคุณป้องกันตัวโดยชอบคุณต้องเสียเวลาไปขึ้นศาลไปประกันตัวทำอะไรต่างๆนานาสุดท้ายทิ้งท้ายว่ากฎหมายไม่ได้ไปไหนกฎหมายไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงอย่าใกล้ปืนดีที่สุดในวันเดียวกันนั้นนายกยังยืนยันมาตรการเดิมด้วยประโยคที่แรงกว่าเดิมอีกว่าใบปป.12 หรือใบพกพาปืนแต่ตัวเนี่ยทุกใบในประเทศไทยณขณะนี้หมดอายุหมดแล้วฉะนั้นไม่สามารถพกปืนได้อีกนั่นแปลว่าด้านกฎหมายอาญายอมถอยแต่ด้านมาตรการปกครองเหยียบทันเร่งทีนี้ที่นายกถึงร้อนตัวขณะนี้ก็เพราะภายในสัปดาห์เดียวมี2 เหตุการณ์ซ้อนกันคือเหตุที่โรงเรียนย่านบางกรวยนนทบุรีที่มียอดผู้สูญเสียรวม9 รายรวมคุณปู่คุณย่าของผู้ก่อเหตุที่ถูกยิงที่บ้านพักย่านบางบัวทองเข้าไปด้วยบาดเจ็บอีก20 กว่าคนโรงเรียนประกาศหยุดเรียนตั้งแต่วันที่10 ถึง 14 สิงหาคมรัฐบาลเยียวยาผู้เสียชีวิตรายละ1 ล้านบาทอีกเรื่องคือวันที่10 สิงหาคมนายฉลองเรี่ยวแรงอดีตสสนนทบุรี3 สมัยบุกเข้าไปในสำนักงานอบจนนทบุรีแล้วใช้ปืนขนาด9 มม.ยิงใส่พตอ.ธงชัยเย็นประเสริฐนายกอบจนนทบุรีกับคนขับรถต้นเหตุปมทวงหนี้ราว11 ล้านบาทเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ไทย PBS เองว่ายิงไป 4-5 นัดบ่ายวันเดียวกันเวลาบ่าย 2:36 นาทีผอ.โรงพยาบาลพระนั่งเกล้ายืนยันว่าพตอ.ธงชัยเสียชีวิตแล้วส่วนนายฉลองเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว2 เหตุการณ์นี้ใช้เครื่องมือเดียวกันมันเลยเป็นแรงกดที่ทำให้ครม.วันที่11 สิงหาคมต้องเคาะมาตรการออกมาชุดใหญ่ทีนี้ประโยคเดิมของนายกมันคลาดเคลื่อนตรงไหนตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 68เขาเขียนไว้ชัดมากว่าถ้าได้กระทำพอสมควรแก่เหตุการกระทำนั้นเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายผู้นั้นไม่มีความผิดซึ่งคำว่าไม่มีความผิดไม่ใช่ผิดแต่ลดโทษไม่ใช่ผิดแต่รออนุญาคือไม่ผิดตั้งแต่ต้นนักกฎหมายเรียกว่าเป็นเหตุยกเว้นความผิดมันคนละชั้นกับมาตรา 69 ที่พูดถึงป้องกันเกินสมควรแก่เหตุอันนั้นถึงจะยังผิดอยู่แต่ศาลลดโทษให้ได้เพราะฉะนั้นเวลานายกกฎหมายไม่ได้คุ้มครองตรงนั้นมันเลยเป็นประโยคที่เห็นต่างเพราะกฎหมายมันคุ้มครองไว้ตรงนั้นอยู่แล้วคุ้มครองมาตั้งแต่ก่อนนายกเข้าทำเนียบเสียอีกสิ่งที่นายกอยากพูดจริงๆคือคุณอาจต้องขึ้นศาลก่อนถึงจะได้รับความคุ้มครองซึ่งอันนั้นถูกแต่พอย่อจนเหลือคำเดียวว่าไม่คุ้มครองความหมายมันเพี้ยนไปคนละเรื่องเลยผลกระทบต่อความเชื่อมั่นมันก็หนักกว่าที่คิดเพราะคนพูดไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นเจ้ากระทรวงที่คุมนายทะเบียนอาวุธปืนโดยตรงพอคนตำแหน่งนี้พูดชาวบ้านไม่ได้ฟังเป็นความเห็นเขาฟังเป็นคำประกาศทั้งฝั่งทนายเกิดผลแก้วเกิดให้สัมภาษณ์ไทยรัฐยืนยันว่ากฎหมายไม่เคยห้ามป้องกันตัวถ้ามีเหตุจำเป็นต้องยิงก็ต้องยิงเงื่อนไขมีอย่างเดียวคือพอสมควรแก่เหตุด้านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ออกมากางข้อกฎหมายว่าอย่ามองเป็น2 ขั้วว่ายิงได้หรือยิงไม่ได้หัวใจอยู่ที่พฤติการขณะเกิดเหตุไม่ได้ดูแค่ว่าเกิดในบ้านหรือนอกบ้านส่วนกลุ่มทนายความคปท.เขาบอกว่าคำพูดนี้เข้าข่ายบิดเบือนทำให้ประชาชนสับสนเรื่องสิทธิของตัวเองแล้วยังจี้เรื่องที่นายกบอกว่าจะขอให้คัดค้านการประกันตัวด้วยว่ามันขัดหลักสันนิษฐานว่าบริสุทธิ์ตามรัฐธรรมนูญส่วนการแก้คำพูดในวันรุ่งขึ้นมันคือยอมรับผิดหรือกลบกระแสนั้นบอกได้เลยว่ามันเป็นทั้ง2 อย่างแต่ไม่เต็มใบสักอย่างซึ่งถ้าถามว่ายอมรับผิดไหมคำว่าผมอาจจะสื่อสารสั้นไปนิดนึงในทางการเมืองมันคือการยอมรับแต่เป็นการยอมรับที่เรียกว่ายอมรับที่วิธีพูดไม่ใช่ยอมรับที่เนื้อหาคือแปลเป็นภาษาบ้านๆว่าผมพูดไม่ครบไม่ใช่ผมเข้าใจผิดซึ่งต่างกันมากเพราะอันแรกคือความบกพร่องในการสื่อสารอันหลังคือความบกพร่องในความรู้แล้วตลอดคำชี้แจงวันที่12ไม่มีตรงไหนที่นายกพูดคำว่ามาตรา68หรือคำว่าไม่มีความผิดออกมาเลยมีแต่อธิบายว่าต้องขึ้นศาลต้องประกันตัวเสียเวลานี่แหละเป็นการย้ายสนามรบจากสนามที่ตัวเองเสียเปรียบเต็มๆคือสนามข้อกฎหมายไปสู่สนามที่ตัวเองพูดแล้วดูมีเหตุผลกว่าคือสนามความยุ่งยากของกระบวนการยุติธรรมและสนามใหม่นี้นายกก็พูดไม่ผิดดร.นัทนักกฎหมายมหาชนให้ความเห็นผ่านไทยโพสต์ว่าการอ้างป้องกันตัวไม่ใช่ข้อยกเว้นที่เด้งขึ้นมาเองอัตโนมัติจำเลยต้องนำพยานหลักฐานไปพิสูจน์ให้ครบเงื่อนไขในชั้นศาลแต่เป็นการกลบกระแสด้วยไหมก็ต้องบอกว่าใช่เพราะเวลาที่เลือกออกมาแก้คือเช้าตรู่ของวันถัดมาทันทีในงานพิธีที่ท้องส
นามหลวงไม่ใช่การแถลงข่าวเต็มรูปแบบที่ทำเนียบไม่มีเอกสารชี้แจงเป็นทางการไม่มีมอบให้ฝ่ายกฎหมายรัฐบาลออกมาอธิบายซ้ำหรือพูดง่ายๆคือแก้ด้วยปากไม่ได้แก้ด้วยระบบในเชิงการสื่อสารสาธารณะอันนี้เรียกว่าดับใส่หน้าบ้านไม่ใช่รื้อสายไฟส่วนฎีกาที่ 3363/2536 นั้นวางบรรทัดฐานลึกแค่ไหนข้อเท็จจริงในสำนวนคือกลางคืนราว4 ทุ่มมีชายคนหนึ่งย่องขึ้นบันไดหน้าบ้านของจำเลยบันไดตรงนั้นไม่มีประตูไม่มีฝากันแล้วมันมืดจำเลยก็ร้องถามไปว่าใครปรากฏว่าอีกฝ่ายไม่ตอบแล้วยังเดินขึ้นบันไดต่อจำเลยจึงยกปืนลูกซองยาวขึ้นยิงไป1 นัดและอีกฝ่ายเสียชีวิตทีนี้ประเด็นที่ทำให้คดีนี้ลึกคือผู้ตายไม่ได้มีอาวุธและตามข้อเท็จจริงในคดีเขาอาจจะมาเพื่อลอบเข้าหาลูกสาวของจำเลยด้วยซ้ำไม่ได้มาปล้นฝั่งศาลฎีกาท่านก็วินิจฉัยว่าพฤติการทั้งหมดทั้งความมืดทั้งการย่องขึ้นบ้านคนอื่นตอนดึกทั้งถูกร้องถามแล้วไม่ยอมตอบทำให้จำเลยสำคัญผิดในข้อเท็จจริงว่าคนนี้เป็นคนร้ายจะเข้ามาลักทรัพย์หรือชิงทรัพย์และความสำคัญผิดนั้นไม่ได้เกิดจากความประมาทของจำเลยเองจึงถือเป็นการป้องกันสิทธิในทรัพย์สินของตนพอสมควรแก่เหตุเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา 68 ประกอบมาตรา 62 จำเลยไม่มีความผิดและมาตรา 62 ก็เขียนไว้ว่าข้อเท็จจริงใดถ้ามีอยู่จริงจะทำให้ไม่เป็นความผิดแม้ข้อเท็จจริงนั้นจะไม่มีอยู่จริงแต่ถ้าผู้กระทำสำคัญผิดว่ามีอยู่จริงผู้กระทำย่อมไม่มีความผิดหรือพูดง่ายๆคือกฎหมายไม่ได้วัดจากความจริงที่เรามารู้ทีหลังตอนเปิดไฟแต่วัดจากสิ่งที่คนธรรมดาคนหนึ่งเข้าใจได้ในความมืดณวินาทีนั้นถ้ามาตรฐานเป็นอย่างอื่นเจ้าของบ้านทุกคนต้องรอให้เห็นหน้าโจรชัดๆก่อนถึงจะป้องกันตัวได้ซึ่งกลางดึกมันเป็นไปไม่ได้แล้วคดีนี้ศาลชั้นต้นเคยพิพากษาว่าผิดจำคุก3 ปีมาก่อนกว่าจะยกฟ้องต้องผ่านศาลอุทธรณ์แล้วมาถึงฎีกาตรงนี้แหละที่ฝั่งนายกและฝั่งที่ค้านต่างพูดถูกคนละครึ่งคือนายกถูกที่ว่าต้องสู้คดีเสียเวลาแต่ฝั่งค้านก็ถูกที่ว่าสุดท้ายกฎหมายคุ้มครองต่อมาการที่อยู่คนละพรรคแต่พูดเหมือนกันแล้วมุกกราบมันหมายถึงอะไรซึ่งที่พูดตรงกันเพราะกฎหมายมันมีชุดเดียวไม่ใช่ของพรรคใครพรรคมันฟังคุณเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณรองโฆษกพรรคประชาชนโพสต์เมื่อวันที่ 12 สิงหาคมระบุว่านายกน่าจะเข้าใจผิดในข้อกฎหมายและมีอคติกับอาวุธปืนถูกกฎหมายอย่างมากเกินเหตุส่วนอีกฝั่งคุณสุภชัยใจสมุทรประธานคณะทำงานด้านกฎหมายพรรคภูมิไทยโพสต์ตั้งแต่วันที่ 11 ว่ายิงโจรในบ้านผิดกฎหมายแน่นอนแต่ต้องรับโทษหรือไม่อยู่ที่ป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุหรือเกินสมควรแก่เหตุแล้วกางเคสสมมุติ2 อันคือโจรมือเปล่ามาขโมยของแล้วยิงตายเนี่ยเสี่ยงเข้าข่ายเกินเหตุแต่ถ้าโจรเล็งปืนมาแล้วยิงสวนอันนี้ป้องกันได้ทีนี้มุกทิ้งท้ายที่ว่าถ้าโจรเอาปืนจ่อหัวสสแล้วบอกให้กราบก็จงกราบเถิดซึ่งโพสต์นั้นเขียนตอบโต้คุณสาธิตวงศ์หนองเตยจากพรรคประชาธิปัตย์ที่โพสต์แซะมาก่อนว่านายกบอกโจรขึ้นบ้านยิงไม่ได้ให้ทำไงก็ต้องกราบโจรซึ่งมุกนี้ซ่อนนัยยะ3 ชั้นแรกคือปัดป้องนายคือแทนที่จะยอมรับว่านายกพูดผิดก็ดึงประเด็นไปตอบคนที่แซะแทนชั้นที่2คือเตือนความจำว่าคนที่โพสต์แซะน่ะเป็นซีกที่เคยอยู่ร่วมรัฐบาลไม่ได้ขาวสะอาดเรื่องปืนชั้นที่3ซึ่งเจ็บที่สุดคือมันเป็นการยอมรับไกลๆว่าหัวจริงเพราะประโยคก็จงกราบเถิดมันแปลตรงตัวได้ว่าถ้าคุณสู้แล้วมีสิทธิ์ติดคุกคุณก็ยอมเขาไปสิซึ่งฟังแล้วมันไม่ใช่คำตอบที่ประชาชนอยากได้จากรัฐเลยส่วนมาตรการ3 ใบแก้ผิดจุดยังไงซึ่งยังจำตัวเลขกันได้ใช่ไหมว่าปืนถูกกฎหมาย6 ล้านกว่ากระบอกปืนเถื่อน4 ล้านกว่าทีนี้มาตรการเร่งด่วนที่ครม.เคาะวันที่ 11 สิงหามีของใหม่อยู่หลายข้อซึ่งไทย PBS สรุปไว้ว่า 1. ระงับโครงการปืนสวัสดิการใหม่ทั้งหมด 2. ระงับการออกใบป. 3 ให้นายทะเบียนตรวจใบป. 3ที่ค้างอยู่ทั่วประเทศแล้วรายงานภายใน30 วัน 4. ใครได้ใบป. 3แล้วซื้อปืนไปแล้วต้องมาขอใบป. 4ภายใน30 วันไม่งั้นถือว่าครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต 5. ตรวจกระสุนของสนามยิงปืนทุกแห่งส่วนระยะยาวคือเสนอร่างพรบอาวุธปืนฉบับใหม่ภายใน60 วันแล้วให้ใบป. 4ต้องต่ออายุทุก3 ปีซึ่งทุกข้อมันกระทบเฉพาะคนที่อยู่ในระบบทะเบียนทั้งนั้นเพราะปืนเถื่อน4 ล้านกระบอกไม่มีใบป. 3ให้ระงับไม่มีใบป. 4ให้ต่ออายุไม่ต้องรายงานนายทะเบียนภายใน30 วันคนที่ถือปืนเถื่อนอ่านมติครม.วันที่ 11 จบแล้วชีวิตไม่เปลี่ยนเลยสักบรรทัดเดียวขณะที่ข้าราชการเกษียณคนหนึ่งที่มีปืนถูกกฎหมายกระบอกเดียวเก็บไว้ในตู้ต้องวิ่งไปที่ว่าการอำเภอแล้วปืนสวัสดิการเนี่ยเป็นโครงการเดิมที่ตั้งใจให้ข้าราชการซื้อปืนได้ถูกกว่าตลาด 30-50% แต่ต่อมามีการแก้ระเบียบให้โอนเปลี่ยนมือได้หลัง5 ปีพอเปิดช่องนี้ปุ๊บก็เกิดการซื้อเก็งกำไรโอนลอยจำนำแล้วหลุดออกจากระบบไปเรื่อยๆซึ่งทางไทยรัฐรายงานว่าพบข้าราชการบางหน่วยใช้สิทธิ์ใบป. 3วนซื้อปืนมาขายนอกระบบและขายออนไลน์ด้วยซ้ำแนวทางแก้ที่พูดกันตอนนี้คืออาจขยายเวลาห้ามโอนจาก5 ปีเป็น15 ปีหรืออาจห้ามโอนตลอดชีวิตไปเลย
และในปีงบประมาณ 2566 มีคดีอาวุธปืนและวัตถุระเบิดรวม 72,110 คดี ในจำนวนนี้เป็นคดีปืนเถื่อน 34,806 คดี คือเกือบครึ่งแล้ว ส่วนที่คุณเพชรจับได้อีกจุดคือเรื่องฝากปืนไว้ที่สนามยิงปืนนั้น เขาชี้ว่าถ้าทำจริงตามที่นายกสั่งอาจเข้าข่ายปืนผิดมือ คือเจ้าของปืนผิดฐานมีปืนของคนอื่นไว้ในครอบครอง ส่วนเจ้าของปืนก็อาจกลายเป็นผู้สนับสนุน ซึ่งอันนี้ยังไม่มีคำชี้แจงจากกระทรวงมหาดไทยว่าจะแก้ระเบียบรองรับยังไง เมื่อถึงปืนกองโตในบ้านตัวเอง ทางผู้สื่อข่าวถามถึงบัญชีทรัพย์สินที่ระบุว่าภรรยานายกมีปืนนายกถึงกับงงแล้วตอบทำนองว่าหรองั้นผมคงต้องระวังตัวผมเองแล้วทีนี้พอไปเปิดฐานข้อมูลปปช.พบคุณอนุชาสะสมทรัพย์40 กระบอกคุณชาดาไทยเศษ23 กระบอกมูลค่ารวมราว1,300,000 บาทส่วนคุณพานุวัฒน์สะสมทรัพย์15 กระบอกส่วนคุณวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศล26 กระบอกและภรรยานายกมีข้อมูลระบุไว้ว่ามีปืน1 กระบอกมูลค่า 50,000 บาทแล้วพอนักข่าวถามว่าแล้วสสในพรรคมีปืนกันคนละหลาย10 กระบอกแหละนายกตอบทำนองว่านั่นเป็นเรื่องของเขาแจ้งบัญชีทรัพย์สินไว้แล้วแต่ถ้าต่อไปยังครอบครองอยู่ก็อาจถูกฟ้องเรื่องจริยธรรมเป็นความผิดของแต่ละบุคคลซึ่งมันสร้างแรงปะทะ3 ชั้นแรกคือชั้นกฎหมายการมีปืนที่จดทะเบียนถูกต้องและแจ้งปปช.ครบถ้วนมันไม่ผิดกฎหมายอะไรเลยการจะเอาไปโยงเป็นเรื่องจริยธรรมร้ายแรงมันเป็นการเปลี่ยนกติกากลางเกมซึ่งคนที่ถือปืน40 กระบอกอย่างถูกต้องมา10 กว่าปีย่อมไม่พอใจแน่นอนชั้นที่2คือชั้นอำนาจภายในพรรคคนที่ถูกเอ่ยชื่อพวกนี้ไม่ใช่สสสอบตกหลายคนคือบ้านใหญ่ที่คุมฐานเสียงจริงในจังหวัดนครปฐมโคราชอุทัยธานีการที่หัวหน้าพรรคพูดทำนองว่าตัวใครตัวมันกับคนกลุ่มนี้ในภาษาการเมืองมันคือการวางระยะห่างซึ่งบ้านใหญ่จะอ่านว่าถูกทิ้งและชั้นที่3คือชั้นที่ฝ่ายค้านชอบที่สุดเพราะมันเปิดช่องให้ถามคำถามเดียวสั้นๆว่าถ้าปืนเป็นของร้อนที่ต้องกำจัดจริงทำไมถึงเริ่มที่ชาวบ้านคนที่มีกระบอกเดียวไว้เฝ้าบ้านแทนที่จะเริ่มที่คนในพรรคที่มี40 กระบอกแล้วตอนนี้ฝ่ายค้านเตรียมประเด็นซักฟอกไว้อยู่แล้วงานนี้เลยเหมือนส่งกระสุนให้ฝ่ายค้านฟรีแล้วล่าสุดวันที่12 สิงหาคมคุณสุประชัยใจสมุทรเผยว่าร่างกฎหมายควบคุมอาวุธปืนเสร็จแล้วพร้อมเสนอเข้าสภาขณะที่ผบตรพลตำรวจตรีกิตติรัตน์พันเพชรจับมือกรมการปกครองลุยตรวจสนามยิงปืนและปืนสวัสดิการทั่วประเทศส่วนอดีตผบตรและคนในวงการกีฬายิงปืนก็ออกมาติงว่ารัฐกำลังแก้ที่ปลายเหตุครับ